เรามาเที่ยวจันทบุรีนะคะกำลังจะลงไปที่น้ำตกมะกอกโอ้ยเดินไม่ไหวแล้วหมดแรงมดจ๋าอุ้มหน่อยมดจ๋าอุ้มหน่อยน้ำตกมะกอก500 เมตรแต่เหมือน5 กิโล เหนื่อยมากพี่แก้วเป็นไงบ้างคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะเจ็บขาโอ้น้องแก้วเป็นยังไงบ้างคะขอความรู้สึกเลยค่ะเป็นไงบ้างคะไม่ไม่รู้มันถึงไหนแล้วไม่รู้เนี่ยเดินมากี่เมตรแล้วก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้น้ำเต้าชี้ไหมเนี่ยอันนี้ไม่ใช่เขาอยู่ตรงไหนกันได้ยินเสียงน้ำแล้วมาถึงแล้วน้ำตก